ปัจจุบันที่เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าหลายคนยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลาและความสะดวกสบายทำให้เกิดอาชีพใหม่ที่น่าสนใจอย่างรับจ้างต่อคิวรับจ้างต่อคิวคืออะไรวันนี้ทีมงานคลิกคิดติดไอเดียขอนำเสนองานบริการที่ตอบโจทย์คนที่ไม่อยากเสียเวลารอนานในกิจกรรมต่างๆนั่นเองรับจ้างต่อคิวคืออะไรรับจ้างต่อคิวเป็นการให้บริการที่เรียบง่ายแต่มีความสำคัญคนทำงานในสายนี้จะทำหน้าที่ต่อคิวแทนลูกค้าในสถานการณ์ต่างๆเช่นการรอคิวซื้อสินค้าลิมิเต็ดรองเท้าเสื้อผ้าหรือสินค้าแบรนด์เนมต่อคิวในงานเทศกาลต่างๆเช่นงานกินเจงานลดราคาสินค้าต่อคิวในสถานที่ราชการการทำพาสปอร์ตหรือเอกสารสำคัญรอคิวเข้าร้านอาหารหรือคาเฟ่ยอดนิยมเป็นต้นคุณสมบัติของคนรับจ้างต่อคิวแม้จะดูเหมือนงานง่ายแต่การรับจ้างต่อคิวต้องอาศัยทักษะและความอดทนเช่นความตรงต่อเวลาการมาถึงจุดนัดหมายก่อนเวลาเป็นสิ่งสำคัญความอดทนสูงการยืนรอนานในที่ที่มีคนเยอะหรืออากาศร้อนต้องอาศัยความอดทนการวางแผนต้องรู้จักจัดการเวลาและวางแผนเส้นทางเพื่อให้ต่อคิวได้ทันและส่งงานได้ตรงเวลาการสื่อสารการอัปเดตสถานะให้ลูกค้าทราบระหว่างรอคิวเป็นสิ่งสำคัญรายได้และการกำหนดราคาค่าจ้างต่อคิวขึ้นอยู่กับประเภทงานและระยะเวลาเช่นคิวสั้นไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงค่าบริการเริ่มต้นที่ 300-500 บาทคิวยาวเกิน 3 ชั่วโมงค่าบริการอาจเพิ่มขึ้นเป็น 1,000-2,000 บาทหรือมากกว่านั้นกรณีคิวด่วนเช่นงานเปิดตัวสินค้าที่ต้องไปตั้งแต่กลางคืนค่าจ้างอาจสูงถึง 3,000 บาทประโยชน์ของอาชีพนี้ช่วยลดภาระคนสำหรับคนที่ไม่มีเวลาการจ้างต่อคิวช่วยให้พวกเขาไม่ต้องเสียเวลารอรายได้เสริมเป็นช่องทางหารายได้สำหรับคนที่มีเวลาว่างสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าที่ได้รับบริการรวดเร็วทันใจก็จะทำให้ลูกค้าประทับใจข้อควรระวังการรักษาสุขภาพการยืนรอนานอาจส่งผลต่อร่างกายความปลอดภัยหากต้องรอในเวลากลางคืนหรือสถานที่แออัดควรระมัดระวังตัวความโปร่งใสควรสื่อสารชัดเจนกับลูกค้าเรื่องเวลารอและค่าบริการอาชีพรับจ้างต่อคิวอาจดูเป็นงานธรรมดาแต่กลับมีบทบาทสำคัญในชีวิตยุคใหม่ที่เร่งรีบหากใครกำลังมองหาอาชีพเสริมหรือต้องการใช้บริการนี้การรับจ้างต่อคิวถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างดี